การไหลของสายน้ำมีความสำคัญต่อระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพก่อให้เกิดเส้นทางคมนาคมขนส่งสินค้าที่สำคัญและเป็นรากฐานของอารยธรรมโบราณแม่น้ำจึงเปรียบเสมือนเส้นทางประวัติศาสตร์ที่หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยทั่วไปแม่น้ำบนโลกมักไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเป็นการไหลจากเหนือไปใต้หรือจากภูเขาลงสู่ทะเลตามกฎธรรมชาติว่าด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกอย่างไรก็ตามยังมีแม่น้ำบางสายที่มีลักษณะการไหลแปลกหรือไม่เป็นตามรูปแบบทั่วไปเช่นไหลย้อนกลับหรือไหลเป็นวงจรแปลกๆเนื่องจากปัจจัยทางสภาพภูมิประเทศและปัจจัยอื่นๆในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปรู้จักแม่น้ำที่ไหลแบบแปลกๆทั่วโลกรวมไปถึงในประเทศไทยด้วยครับสนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครบจบในที่เดียวพร้อมทางเลือกสบายๆด้วยการผ่อนรวมกับตัวรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆไปเลยครับ1. แม่น้ำแมคเคนซีไหลจากใต้ขึ้นเหนือชนเผ่าพื้นเมืองในแคนาดาอย่างชาวเดนและชาวอินูอิตรู้จักและใช้แม่น้ำแมคเคนซีเป็นเส้นทางคมนาคมการล่าสัตว์และการหาปลาเพื่อการดำรงชีวิตมานานหลายศตวรรษก่อนที่อเล็กซานเดอร์แมคเคนซีนักเดินเรือสำรวจชาวสกอตจะเดินเรือมาพบแม่น้ำสายนี้ในปี 1789 โดยในบันทึกการเดินทางของเขาได้เรียกแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำแกรนก่อนที่จะมีการเปลี่ยนชื่อเป็นแม่น้ำแมคเคนซีเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาแม่น้ำแมคเคนซีเป็นแม่น้ำสำคัญและยาวเป็นอันดับ 4 ของประเทศแคนาดาที่มีทิศทางการไหลจากทิศใต้ไปทางทิศเหนือซึ่งเป็นทิศทางที่ค่อนข้างไม่ธรรมดาโดยแม่น้ำสายนี้จะไหลจากทะเลสาบเกรทสเลฟใน Northwest Territory ไปยังทะเลสาบโบฟอร์ดในมหาสมุทรอาร์กติกการไหลของแม่น้ำแมคเคนซีนับเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศอาร์กติกของประเทศแคนาดาส่งผลต่อสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งยังเป็นเส้นทางสำคัญสำหรับการอพยพของสัตว์น้ำและนกต่างๆอีกด้วย 2. แม่น้ำคองโกไหลผ่านเส้นศูนย์สูตร2 ครั้งแม่น้ำคองโกหรืออีกชื่อหนึ่งคือแม่น้ำซาอีเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคแอฟริกากลางและยาวที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทวีปแอฟริกาซึ่งไหลผ่าน 9 ประเทศนอกจากนี้ก็ยังเป็นแม่น้ำที่มีความลึกที่สุดในโลกโดยมีจุดที่ลึกที่สุดถึง220 เมตรลำน้ำสาขาของแม่น้ำคองโกไหลผ่านป่าฝนคองโกอันเป็นป่าฝนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากป่าดิบชื้นแอมะซอนแม่น้ำคองโกมีลุ่มน้ำ2 ฝั่งคือจากทั้งทางเหนือและทางใต้ของเส้นศูนย์สูตรทำให้มีลุ่มน้ำไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งที่อยู่ในฤดูฝนส่งผลให้แม่น้ำแห่งนี้มีการไหลที่มีเสถียรภาพในปริมาณน้ำในระดับสูงตลอดทั้งปีและได้ชื่อว่าเป็นแม่น้ำสายหลักสายเดียวในโลกที่ไหลผ่านเส้นศูนย์สูตรถึง2 ครั้งก่อนไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก 3. แม่น้ำไนเจอร์ไหลเป็นรูปตัว C หรือบูมเมอแรงลุ่มแม่น้ำไนเจอร์เปรียบเสมือนอู่อารยธรรมที่สำคัญของแอฟริกาตะวันตกซึ่งในอดีตเป็นพื้นที่ของอาณาจักรโบราณอย่างอาณาจักรมาลีกินีและอัลโมราวิกนอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางการค้าทองคำที่สำคัญในสมัยอาณาจักรมาลีเป็นที่มาของชื่อประเทศไนเจอร์ซึ่งแม่น้ำสายนี้ไหลผ่านและเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไนเจอร์อีกด้วยแม่น้ำไนเจอร์เป็นแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับ 3 ของทวีปแอฟริกาที่มีลักษณะการไหลเป็นรูปตัว C หรือบูมเมอแรงมีต้นกำเนิดจากที่ราบสูงกินีในประเทศกินีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกตะวันออกก่อนไหลขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่แผ่นดินทะเลทรายซาฮาราผ่านประเทศมาลีและไนเจอร์จากนั้นโค้งลงทางตะวันออกเฉียงใต้ผ่านไนจีเรียและไหลลงสู่อ่าวกินีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติกแม่น้ำไนเจอร์มีความพิเศษในการไหลผ่านสภาพอากาศที่หลากหลายและแตกต่างกันอย่างมากซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่พบบ่อยในแม่น้ำสายใหญ่ของโลกโดยต้นน้ำเริ่มขึ้นในป่าเขตร้อนชื้นเมื่อไหลผ่านมาลีตอนใต้แม่น้ำจะผ่านเขตสวรรค์นาไหลผ่านขอบตะวันตกของทะเลทรายซาฮาราซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแล้งที่สุดในโลกแห่งหนึ่งก่อนจะไหลผ่านสภาพภูมิอากาศที่หลากหลายของประเทศไนจีเรียการไหลผ่านความหลากหลายทางภูมิภาคอากาศนี้
ทำให้แม่น้ำไนเจอร์มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศและการดำรงชีวิตของผู้คนในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก 4. แม่น้ำไนล์ไหลจากใต้ขึ้นเหนือแม่น้ำไนล์นับเป็นศูนย์กลางทางสังคมสำคัญในประวัติศาสตร์อารยธรรมของมนุษยชาติที่เกิดจากการรวมตัวกันของแม่น้ำบลูไนล์ซึ่งมีต้นกำเนิดจากแถบเขาสูงของเอธิโอเปียกับแม่น้ำไวท์ไนล์จากแอฟริกาตะวันออกที่ไหลมาบรรจบกันที่กรุงคาร์ทูมประเทศซูดานและรวมตัวกันเป็นแม่น้ำไนล์สายใหญ่ที่ไหลผ่านอียิปต์ลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในแอฟริกาเป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับชีวิตและเศรษฐกิจของผู้คนหลายล้านคนในทวีปแอฟริกาโดยเฉพาะแถบภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปและเสมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของประชากรในประเทศอียิปต์แม่น้ำไนล์ส่วนใหญ่ไหลคดเคี้ยวผ่านทะเลทรายซาฮาราในขณะที่เคลื่อนไปทางทิศเหนือสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเรียกได้ว่าแม่น้ำไนล์เป็นสายน้ำที่ไหลจากใต้ขึ้นเหนือของทวีปซึ่งเป็นทิศทางการไหลที่ผิดปกติสำหรับแม่น้ำในทวีปแอฟริกาและแม่น้ำส่วนใหญ่ทั้งนี้ก็เพราะความมหัศจรรย์ทางโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่ทำให้ทิศทางการไหลของสายน้ำแห่งนี้ไม่เปลี่ยนทิศทางมาอย่างยาวนานนับ30ล้านปีอีกด้วย 5. แม่น้ำยางซีไหลจากตะวันตกไปตะวันออกแม่น้ำยางซีหรือในอดีตเคยเรียกว่าแม่น้ำยางซีเกียงเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในเอเชียและยาวเป็นอันดับ3ของโลกรองจากแม่น้ำไนล์ในแอฟริกาและแม่น้ำแอมะซอนในอเมริกาใต้แต่เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกที่ไหลผ่านเพียงประเทศเดียวสายน้ำยางซีมีบทบาทสำคัญทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจของจีนโดยเป็นเส้นทางคมนาคมหลักมาตั้งแต่ยุคอารยธรรมจีนโบราณและยังเป็นที่ตั้งของเขื่อนสามผาซึ่งเป็นเขื่อนพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกสิ่งที่ทำให้แม่น้ำยางซีแตกต่างจากแม่น้ำขนาดใหญ่อื่นๆคือทิศทางการไหลของน้ำแทนที่จะไหลจากเหนือไปใต้เหมือนกับแม่น้ำส่วนใหญ่กลับไหลจากตะวันตกไปตะวันออกโดยเริ่มต้นจากที่ราบสูงทิเบตในทิศตะวันตกของสาธารณรัฐประชาชนจีนและไหลมาทางทิศตะวันออกผ่านหลายมณฑลก่อนออกสู่ทะเลจีนตะวันออกที่เซี่ยงไฮ้ทิศทางการไหลที่ผิดแปลกนี้เกิดจากโครงสร้างธรณีสันฐานที่บังคับให้สายน้ำไหลขวางจากเทือกเขาสูงไปอย่างที่ราบชายฝั่งและในบางครั้งอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลงจากทะเลจีนตะวันออกก็ส่งผลทำให้กระแสน้ำบริเวณปากแม่น้ำไหลย้อนกลับได้เรียกได้ว่าแม่น้ำยางซีไม่ได้เป็นเพียงแม่น้ำที่ยาวที่สุดของจีนแต่ยังเป็นหนึ่งในสายน้ำโบราณที่มีอายุมากกว่า45ล้านปีที่ยังคงรักษาทิศทางการไหลจากตะวันตกไปตะวันออกไม่เปลี่ยนแปลงแม้แผ่นดินจะเคลื่อนตัวหรือภูเขาจะเกิดใหม่ 6. แม่น้ำกกทิศทางการไหลที่หลากหลายแม่น้ำกกสายน้ำแห่งอารยธรรมล้านนานำมาซึ่งวิถีชีวิตและศิลปะวัฒนธรรมกว่า200ปีมีต้นน้ำอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเขตรัฐฉานประเทศเมียนมาก่อนที่จะไหลสู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้เข้าสู่ประเทศไทยใกล้กับบ้านท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นก็ไหลไปทางทิศตะวันออกผ่านแนวเทือกเขาก่อนจะไหลขึ้นสู่เขตจังหวัดเชียงรายผ่านอำเภอเมืองและวกขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือผ่านอำเภอเวียงเชียงรุ้งอำเภอแม่จันทร์อำเภอดอยหลวงเรียกได้ว่าแม่น้ำกกมีการไหลที่หลากหลายซึ่งบางช่วงจะไหลย้อนจากใต้ขึ้นเหนือโดยเฉพาะช่วงที่ไหลผ่านอำเภอแม่จันทร์และอำเภอดอยหลวงนอกจากนี้ก็ยังมีบางช่วงที่สายน้ำไหลย้อนจากตะวันออกไปตะวันตกก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายการไหลที่หลากหลายของแม่น้ำกกนี้เกิดจากภูมิประเทศทางภาคเหนือส่วนใหญ่ที่เป็นภูเขาสลับหุบเขาทำให้แม่น้ำต้องเปลี่ยนทิศทางการไหลตามความลาดเอียงประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแต่ละฤดูกาลก็ส่งผลให้บางช่วงของแม่น้ำนั้นไหลย้อนทิศทางได้อีกด้วยทิศทางการไหลที่แปลกๆของสายน้ำเหล่านี้มีปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นลักษณะภูมิประเทศที่ซับซ้อนอิทธิพลของกระแสน้ำขึ้นน้ำลงการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตามฤดูกาลหรือแม้กระทั่งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ส่งผลให้กระแสน้ำไหลย้อนกลับในบางช่วงเวลาแม่น้ำเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ค่อนข้างแปลกเท่านั้นแต่ยังมีผลต่อระบบนิเวศต่อวิถีชีวิตของผู้คนและการพัฒนาเมืองริมน้ำอีกด้วยการศึกษาแม่น้ำที่มีการไหลแบบแปลกๆจึงช่วยให้เราเข้าใจโลกธรรมชาติมากขึ้นและตระหนักถึงพลังของธรรมชาติที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา